ตาตาปีปีตาตาสามพี่น้องไดโนกินผักเติบโตฉลาดหัวไวเรียนรู้โลกกว้างฉันมีน้ำใจร่าเริงสดใสซุปเปอร์ไดโนตาตาปีปีตาตาตอนสัตว์เลี้ยงของโดโดเช้าวันนี้ตาตาตีตี้โตโต้ชวนโดโดออกมาที่สวนผลไม้ต้นของตาตาออกลูกแล้วต้นของพี่ก็ออกลูกเหมือนกันส่วนต้นของพี่ออกไม่กี่ลูกเองรังนกอะนกอะไรรู้ไหมดูจากข้างล่างเนี่ยไม่รู้หรอกโดโดอยากรู้โดโดยังขึ้นไปโอ้ยไม่ทันแล้วมีลูกนกอยู่ตัวนึงโดโดลงมาเดี๋ยวนี้โดโดอยากดูลูกนกใกล้ๆโดโดเข้าใกล้แบบนั้นอะแม่นกจะทิ้งลูกรู้ไหมโดโดเป็นศัตรูและไม่กล้ากลับมาที่รังขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ถ้าแม่นกทิ้งลูกโดโดต้องมาคอยดูแลลูกนกจนกว่าจะโตรู้มาพี่เห็นไหมว่านกอะไรน่าจะเป็นลูกนกฮูกฮูกคือนกเขาแมวนกฮูกหากินกลางคืนนกฮูกหน้าตาคล้ายแมวจึงถูกเรียกว่านกเขาแมวนกฮูกดูแล้วน่ากลัวปรากฏตัวอยู่ในหนังผีนกฮูกชอบร้องแม่นกคงไม่กลับมาแล้วล่ะโดโดต้องรับผิดชอบหาอาหารมาให้ลูกนกกินแล้วนกฮูกกินอะไรฮะนกฮูกกินเนื้อโดโดต้องสละเนื้อให้นกฮูกกินโอ้ยไม่เอานะฉันล้อเล่นนะกลางวันลูกนกจะนอนตอนเย็นๆโดโดไปจับปลาแล้วเอาเนื้อปลามาให้ลูกนกกินตกเย็นโดโดก็จับปลาตัวใหญ่มาให้ลูกนกปลาตัวใหญ่ไปไหมอ่ะโดโดตัวใหญ่ก็ได้ไม่ต้องไปจับไหมไหมเดี๋ยวโดโดต้องฉีกเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปให้ลูกนกกินแล้วโดโดก็เอาเนื้อปลาไปใส่รังนกกินเลยคงหิวมากกินใหญ่เลยกินเยอะๆได้ตัวเร็วๆแล้วคืนนั้นโดโดก็ชวนลิซซี่มาเฝ้าลูกนกอัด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 ตัวอะไรบินเข้ามาน่ะอ๋อเจ้าข้างเขานี่เองสวัสดีข้างเขาหน่อยสวัสดีโดโดลิซี่ขึ้นมาทำอะไรบนต้นไม้หรอพวกเรามาเฝ้าลูกนกน่ะอ๋อลูกนกฮูกน่ารักเชียวงั้นฉันไปหากินก่อนนะหลายวันผ่านไปลูกนกก็โตลูกนกฮูกโตเร็วมากดูเหมือนจะพร้อมออกหากินด้วยตัวเองแล้วบินไปหาอาหารเลยโดโดดีใจที่เลี้ยงนกฮูกจนโต ถ้าน้องๆ อยากรู้จักนกฮูกก็ลองศึกษาหาข้อมูลหรือไม่ก็ไปดูที่สวนสัตว์กันนะครับThank you.
Thank you.